ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บูธของไซโก้นะครับในงานสยามพารากอน Watch and Jewelry Expo 2024 นะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ารอบนี้ไซโก้เอานาฬิกาอะไรมาให้เราดูบ้างครับเรือนแรกนะครับที่เราเห็นเนี่ยก็วางอยู่ที่ตู้ด้านหน้าเลยนะครับเป็นเรือนที่โดดเด่นมากๆครับแน่นอนนั่นคือจิมเบรุ่นที่ 19 นั่นเองหรือว่าถ้าเกิดจะเรียกชื่อเต็มๆเนี่ยก็คือไซโก้ Prospect จิมเบ No. 19 Limited Edition นะครับโดยที่รอบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการทิ้งทวนจิมเบแล้วด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครที่ตามไซโก้มานานเนี่ยจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจิมเบเนี่ยมีมาหลายรุ่นละซึ่งแบบ18เรือนก่อนหน้านี้เนี่ยก็ขายดิบขายดีนะครับแล้วก็มีหลายเรือนเหมือนกันที่ขึ้นหิ้งเป็นเรือนในตำนานที่ราคาเนี่ยรีเซลกันขึ้นไปแบบแพงมากๆนะครับโดยที่รอบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการปิดตำนานอย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่านี่คือจิมเบเรือนสุดท้ายที่ไซโก้จะผลิตออกมาแล้วโดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวของการเดินทางของฉลามวาฬใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยแต่ละเรือนเขาก็จะหยิบเอากิมมิคการเดินทางของฉลามวาฬเนี่ยว่าเขาจะไปเที่ยวเกาะนั้นเกาะนี้สมมุติว่าไปเที่ยวเกาะที่มีมังกรโคโมโดนาฬิกาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีทองโคโมโดอะไรแบบนี้นะครับรอบนี้เนี่ยเขาเลือกเอาตัวที่เป็นผิวหนังของฉลามวาฬนะครับมาทำบนหน้าปัดที่เป็นสีฟ้าแล้วก็มีเกล็ดซึ่งจุดเด่นของเรือนนี้นะที่มันเด่นมากๆเลยเนี่ยคือเรื่องของหน้าปัดนั่นเองนะตอนแรกเวลาเราดูจากในรูปนะครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นแค่หน้าปัดสีฟ้าธรรมดาหรือเปล่าแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากเพื่อนๆมาดูนะคือหน้าปัดด้านในเขามันจะมีความเล่นซันเบิร์สซึ่งพอมันซันเบิร์สปั๊บเนี่ยเวลามันพลิกไปมาเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเรามองไปที่ผิวหนังฉลามวาฬแล้วแบบแสงแดดมันตกกระทบเป็นสะท้อนขึ้นมาแล้วมันจะอินเวิร์สสีกันไปมาเรื่อยๆซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นภาพจะเข้าใจเลยนะครับว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนเฉดไปมาได้แบบมหัศจรรย์มากๆนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในหน้าปัดที่ต้องมาดูตัวจริงเท่านั้นนะดูจากในรูปเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ได้อินเท่าไหร่นะครับแต่ตัวจริงเนี่ยสวยแน่นอนแล้วก็แน่นอนนะครับว่าอยู่บนโครงสร้างพื้นฐานของตัว SPB 143ซึ่งก็เป็นนาฬิกาที่นำเอามาจากรุ่น 62 Max ในตำนานนะครับก็เป็นซีรีส์ที่คนชอบกันอยู่แล้วเป็นเรือนในตำนานเรือนหนึ่งเลยดังนั้นเนี่ยเวลาใส่ใช้งานเนี่ยก็ใส่ง่ายนะครับซึ่งแน่นอนใครที่กำลังอยากได้จิมเบเรือนที่แบบจะเป็นตำนานเป็นการปิดเรือนสุดท้ายของไซโก้นี่คือเรือนที่เราจะซื้อได้เรือนสุดท้ายแล้วนะครับก็เรียกว่าอยากได้ก็รีบมาดูตัวจริงแล้วก็รีบมาซื้อกันในงานนี้ได้เลยนะครับเปิดตัวในงานนี้เป็นครั้งแรกนะแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มมีขายตามตัวแทนจำหน่ายทั่วไปละนะครับแล้วก็เรื่องรุ่นนี้เนี่ยใส่ง่ายด้วยเพราะว่า 62 Max เนี่ยมันเป็นนาฬิกาทรงที่คือขาลัดมันก็ไม่ได้ยาวมากแล้วก็เวลาฟิตติ้งอยู่บนข้อมือเนี่ยข้อมือเล็กก็ถือว่าใส่ได้นะอันนี้ไม่ได้ใหญ่มากเกินไปไซส์ก็ประมาณ40มิลบวกลบนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เรือนแรกที่เอามาให้ดูกันที่อยู่ด้านหน้านะจิมเบเปิดตัวในงานนี้ครั้งแรกเลยอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเรือนต่อไปนะครับเรามาดูฝั่งที่เป็นแบบออกแนวเทคนิคกันบ้างดีกว่าก็คือแอสตรอนเนี่ยถ้าเกิดให้นิยามนะครับผมว่านี่คือนาฬิกาที่ไฮเทคที่สุดเท่าที่เราจะพบเจอได้บนข้อมือเราแล้วนะครับเพราะว่าแอสตรอนเนี่ยเรียกว่าฟังก์ชันอะไรที่มันล้ำๆที่เพื่อนๆนึกออกมันจะอยู่บนแอสตรอนหมดเลยอย่างอันนี้นะครับมันจะเปิดตัวรุ่นใหม่2เรือนในงานนี้นะครับก็คือ2เรือนตัวนี้ที่เป็นสีหน้าปัดบลูเนบิวล่านะครับเป็นเรือนลิมิเต็ดทั้ง2สีใหม่โดยที่สีเขาเนี่ยก็จะมาอ้างอิงจากตัวเนบิวล่าที่มันอยู่ในอวกาศนะครับแล้วก็จะเป็นเฉดฟ้าหน่อยซึ่งเปิดตัวมา2เรือนแบบนี้มันจะมีความต่างกันนิดนึงนะโดยที่ตัวซ้ายเนี่ยแน่นอนว่าก็จะเป็นตัวที่หน้าตาค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับเวลาใส่ใช้งานเนี่ยสำหรับคนที่กลัวหน้าตาแบบแน่นๆลกๆกลัวแบบวิธีการใช้งานเยอะไอตัวนี้เรียบง่ายสุดละแล้วก็แอสตรอนเนี่ยมันเป็นนาฬิกาอย่างหนึ่งที่มันเจ๋งมากตรงที่เวลาเพื่อนๆซื้อนาฬิกาไปนะเพื่อนๆซื้อไปเสร็จปั๊บนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับตั้งเวลาไม่ต้องตั้งใส่บนข้อมือเดี๋ยวสักพักเนี่ยมันปรับเวลาอัตโนมัติให้เองเรียกว่ามันจะจับสัญญาณดาวเทียมทุกวันนะครับเป็นแบบออโต้เลยแล้วก็สมมุติว่านาฬิกาเนี่ยสมมุติว่ามันจับสัญญาณดาวเทียมไม่ได้เลยนะครับความคลาดเคลื่อนต่อวันของเขานะไม่ถึง1วินาทีเท่ากับว่าในเดือนหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆจะแบบเจอความคลาดเคลื่อนเนี่ยไม่เกิน15วินาทีเท่านั้นนะครับต่อเดือนนะปกตินาฬิกาออโต้เนี่ยวันหนึ่งก็มี 20-30 วิแล้วนะครับแต่ว่าเรือนนี้นี่คือเดือนหนึ่งเนี่ยไม่เกิน15วิถือว่าเป็นอะไรที่ล้ำมากๆถ้าเกิดอยากได้หน้าเรียบๆก็เรือนซ้ายนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่อยากได้ฟังก์ชันโครโนกราฟด้วยอยากได้ระบบSecond Time Zone ด้วยเพราะว่า Astron เนี่ยเขาเป็นนาฬิกาที่ขึ้นชื่อเรื่องการเดินทางอยู่แล้วอย่างเรือนขวาเนี่ยก็จะเป็นเรือนที่มีฟังก์ชันจับเวลามาให้ด้วยนะครับจับเวลาได้หลายชั่วโมงเลยนะครับยาวมากๆแล้วก็มีระบบที่สามารถสลับหน้าจอหน้าปัดแบบเอา Time Zone หลักมาอยู่ด้านนอกเอา Time Zone รองมาอยู่ด้านในอะไรแบบนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้หมดเลยแล้วก็แน่นอนเรื่องฟีเจอร์การตั้งเวลาอัตโนมัติเนี่ยก็ยังมีครบนะครับแล้วก็แน่นอนว่าทั้งหมด2เรือนนี้เนี่ยเป็นระบบโซล่าด้วยดังนั้นเนี่ยเราสามารถใส่นาฬิกาไปยาวๆได้เลยโดยที่ไม่ต้องมากังวลว่าจะต้องมาขึ้นลานนะครับไม่ต้องมากังวลว่าจะต้องเปลี่ยนถ่านคือเอาง่ายๆแค่ใส่โดนแสงทั่วๆไปอย่างเงี้ยแสงด้านบนแสงนีออนหรือว่าแสงแดดมันก็เป็นการชาร์จพลังงานเข้าไปให้กับนาฬิกาได้แล้วนะครับแล้วทั้งหมดทั้งมวล2เรือนนี้นะครับอยู่บนตัวเรือนที่เป็นไทเทเนียมที่เป็นซูเปอร์ฮาร์ดโคตติ้งดังนั้นมันจะเบามากเบาขนาดที่ว่า
เราจะไม่เชื่อเลยว่ามันเบาได้ขนาดนี้นะครับคือเห็นจากหน้าตาแล้วเนี่ยหลายๆคนแบบดูแล้วเฮ้ยมันโลหะนะยังไงมันก็น่าจะมีความถ่วงใส่ขึ้นข้อมันอาจจะน้ำหนักนิดนึงหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดใครมาได้ลองนะผมท้าเลยนะครับทุกคนจะแบบตกใจว่าเอ้ยมันเป็นนาฬิกาที่มันเบาได้ขนาดนี้เลยเหรอมันเหมือนเป็นวัสดุที่มันหลอกตาเรามากๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นแอสตรอนรุ่นใหม่ที่ทำมา2เดือนเป็นลิมิเต็ดที่เปิดตัวในงานนี้เหมือนกันอันนี้ก็เอามาให้ดูกันแล้วก็ตัวอื่นๆก็สวยนะสีตัวอื่นก็มีมาให้ดูค่อนข้างจะครบเลยเหมือนกันครับก็ประมาณนี้สำหรับตู้หน้านะครับตามมาดูกันต่อเลยมาถึงตู้นี้นะครับก็เป็นตู้ของทาง Prospect ทั้งหลายนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าไฮไลท์ในงานนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัว Prospect 1965 Heritage Diver ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมานั่นเองนะคือแน่นอนนะครับหลายๆคนเนี่ยเวลานึกถึงไซโก้เนี่ยหนึ่งในโมเดลที่เราจะคิดถึงมากที่สุดเลยก็คือ 62 Mass ใช่ไหมครับซึ่ง 62 Mass เนี่ยเป็นโมเดลที่เอามาเหมือนแบบ re-edition เอามาทำเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยเยอะมากๆนะโดยที่ไซโก้เนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวเจ้าตัว 1965 Heritage Diver ออกมาก็มีการนำเอาตัวโมเดลในตำนานเรือนหนึ่งที่คนชอบกันมากก็คือ SPB 143นะครับที่ก่อนหน้านี้ก็มีขายหรือว่าจริงๆ SPB 143เนี่ยมันคือเบสของ Jimbei 19นี่แหละเขาเอาตัวนั้นเนี่ยมาปรับปรุงใหม่ให้มันดูล้ำขึ้นแล้วก็มีขนาดที่มันเพรียวบางลงเล็กลงคือเรียกว่าหลายๆจุดที่แฟนๆเรียกร้องก็เอามาทำให้มันแบบมีความสมส่วนมากขึ้นซึ่งจริงๆแล้วตัวเก่ามันก็ทำได้ดีมากอยู่แล้วนะครับคือเอาง่ายๆใครที่อยากได้ความแบบสมบุกสมบันดูลุยๆสปอร์ตเนี่ย SPB 143ก็ยังให้ได้อยู่แต่ถ้าเกิดอยากได้ความเพรียวขึ้นมานิดนึงความสลิมความเล่นโค้งเส้นสายที่มันดูอ่อนช้อยขึ้นตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาเนี่ยผมว่าก็ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับแล้วก็จุดที่มันแตกต่างเลยเนี่ยหลักๆนะน่าจะเป็นเรื่องหน้าปัดที่จะมีการย้ายตำแหน่งตัวช่องวันที่นะครับจากเดิมSPB 143มันจะอยู่ด้านขวาใหญ่ๆเลยแต่รอบนี้เนี่ยเขาเหมือนแบบพยายามทำให้หน้าปัดมันบาลานซ์ซ้ายขวามากขึ้นนะครับเอาช่องวันที่เนี่ยมาซ่อนอยู่ตรงประมาณตำแหน่ง 4-5 นาฬิกาดังนั้นช่องวันที่มันจะเนียนๆดูแบบเล็กๆดูแบบน่ารักนะครับดูแบบซ่อนๆดูลงตัวมากแล้วก็ขนาดไซซิ่งทุกอย่างเนี่ยก็ดูลงตัวมากขึ้นนะครับสายก็มีการปรับเปลี่ยนให้มันดูเล็กลงใส่ง่ายขึ้นคือเอาง่ายๆมันดูแบบสลิมโปรไฟล์มากขึ้นว่าง่ายๆดังนั้นใครที่อยากได้ตัว 62 Max ที่มันดูแบบใส่เบาๆขึ้นเบาสบายขึ้นในวันสบายๆตัวนี้ก็จะดูตอบโจทย์ดีนะครับแล้วก็จะมีออกมาด้วยกันทั้งหมด3สีนะมี2สีหลักนะครับสีดำสีน้ำเงินอันนี้เป็นสีเบสแล้วก็จะมีตัวที่เป็น Special Edition ที่เป็นการครบรอบ100 ปีของไซโก้ด้วยนะครับก็จะเป็นตัวที่แบบสีออกแนววินเทจนิดนึงแล้วก็หน้าจะมีความติดทองแชมเปญโกอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นคู่สีที่ดูย้อนยุคได้ดีซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่ต้องการตัว SPB 143แต่แบบอยากให้มันบางลงก็มาดูตัวนี้ได้นะครับแล้วก็มันจะมีตัวอื่นด้วยแหละที่มันเป็นตระกูล 62 Mass เนี่ยมีอีกหลายเรือนเหมือนกันยังไงก็มาดูได้นะอันนี้ก็มีมาครบเลยอย่างตัว Marine Master ก็มีนะตัวที่เพิ่งเปิดตัวมาก่อนหน้านี้ก่อนตัวนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็วางคู่ Jimbei 19เลยนะฮะแล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงนี่ผมอยากให้ดูตัวนี้มากเลยคือตัวนี้ก็คือซามูไรนะครับคือหลายๆคนเนี่ยเฝ้ารอมากเลยผมเองก็คนหนึ่งนะที่เฝ้ารอการกลับมาของซามูไรมากๆเพราะว่าที่มันผ่านมาเนี่ยไซโก้เขามีการนำเอาพวกซูโม่ใช่ไหมครับพวกตัวนั่นตัวนี้พวกเต่าทั้งหลายเนี่ยเอากลับมาไม่รู้กี่เรือนแล้วคือคัมแบ็กกันหมดละเหลือแค่ซามูไรนี่แหละที่ยังไม่มีการอัปเดตสักทีซึ่งล่าสุดเนี่ยไซโก้ก็อัปเดตซามูไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยแบบออกมาเป็นตัวซามูไรที่มันบางลงเล็กลงแล้วก็ผมว่ามันดูพรีเมียมขึ้นอีกหลายเท่าเลยนะแล้วมันกลายเป็นความสลิมความเพรียวแล้วก็ดูคล่องตัวมากขึ้นขนาดก็เล็กลงด้วยซึ่งก็โอเคนะครับชื่อน่ารักดีแต่ว่าเรื่องความสวมใส่เนี่ยถือว่าต้องบอกว่าแบบคือมันสบายขึ้นจนแทบจะเรียกว่าคนละซีรีส์กันเลยนะอันนี้อยากให้มาลองนะครับใครที่รู้สึกว่าใส่ซามูไรมาก่อนหน้านี้แล้วรู้สึกว่ามันอาจจะใหญ่ไปนิดนึงหรือว่ามันอาจจะดูงับข้อมือแล้วมันแน่นๆไปหน่อยนะครับตัวซามูไรใหม่เนี่ยผมว่ามันมีความเป็นเรสวอชมากขึ้นเยอะนะแต่ว่าหน้าตาเนี่ยก็ยังดูดุนะครับดูมีความแข็งแกร่งดูมีความเป็นเส้นสายที่มันคมราวกับว่าเป็นซามูไรอยู่นั่นเองนะครับก็เชื่อได้เลยว่าถูกใจหลายๆคนแน่นอนซึ่งผมเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับผมโดนสีดำไปแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงรอชมรีวิวกันได้อันนี้ก็ฝั่งของ Prospect ก็มีมาให้ดูค่อนข้างจะครบนะจริงๆถือว่าไลน์อัพนี่แน่นพอสมควรเลยนะครับตัวที่อาจจะไม่คิดว่าจะเจอก็มีมาให้ดูพอสมควรเลยนะอันนี้ก็เป็น Prospect นั่นเองนะครับต่อไปนะฮะฝั่งนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เหมือนกันที่เพิ่งเปิดตัวในงานนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็จริงๆผมเฝ้ารอจะมาดูตัวจริงนานมากๆแล้วนั่นก็คือตัว King Seiko KS 1969นั่นเองนะครับคือ King Seiko เนี่ยเรียกว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่อยู่ under Seiko อีกทีหนึ่งนะแล้วก็เป็นไลน์อัพที่เรียกว่ามีความพรีเมียมมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความเรียกว่าดูเป็นผู้ใหญ่พอสมควรน่ะคือมันก็ตามชื่อ King Seiko นะครับที่แบบมันจะเป็นคอลเลกชันที่แบบรู้สึกว่าอัปเกรดไซโก้ขึ้นมาให้มันมีความดูจริงจังมากขึ้นแล้วก็มีความเป็น contemporary มากขึ้นนะครับโดยที่ King Seiko เนี่ยที่ผ่านมาก็มีการออกมาหลายโมเดลแต่ที่เราจะคุ้นๆกันก็จะเป็นพวกนี้นะครับที่เป็นหน้าแบบทรงกลมๆแล้วก็ขาลักยาวๆหน่อยแล้วก็สายแบบเหลี่ยมๆซึ่งผมว่านี่คือหนึ่งในซีรีส์ที่ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าตัวใหม่ที่เขาเพิ่งออกมาเนี่ยเรียกว่าเขาก็หยิบเอานาฬิกาในตำนานเรือนหนึ่งก็คือ King Seiko ในปี 1969 ทรงมันจะคล้ายๆกับพวกเต่าพวกตะภาพในปัจจุบันนะซึ่งเราจะบอกว่า King Seiko 1969 เนี่ยคือหนึ่งในบรรพบุรุษของซีรีส์ที่มันเกิดตามมาทีหลังเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าทรงเขาเนี่ยยูนิคมากจริงๆโดยที่จุดเด่นของซีรีส์นี้นะครับก็คือเรื่องของความสวมใส่สบายนะครับความบางเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาใช้เครื่องตระกูล 6L35 นะครับคือเครื่องตระกูล 6L เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่แบบมีความบางสลิมขึ้นเยอะมากๆแล้วดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ขนาดตัวเรือนของเขาเนี่ยอยู่แค่ประมาณ9มิลกว่าๆเท่านั้นคือไม่ถึง10มิลดังนั้นนาฬิกาที่มันไม่ถึง10มิลสามารถใส่เป็นเดรสวอทแล้วก็สามารถสไลด์เข้าแขนเสื้อเชิ้ตแบบนี้ได้ง่ายมากๆนะครับดังนั้นซีรีส์นี้เนี่ยก็น่าจะเหมาะกับคนที่อยากได้นาฬิกาที่ออกแนวแบบหน้าตาดูวินเทจหน่อยนะครับอยากได้นาฬิกาใส่ไปทำงานใส่ไปเรียนหรือว่าใส่ไปในวันที่อยากจะแต่งตัวที่มันชิลๆนิดนึงไม่ได้ดูจริงจังมากไม่ได้สปอร์ตมากแต่ก็ได้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นแบบครบKing Seiko ซีรีส์นี้ให้ได้แน่นอนนะครับแล้วก็บางเบาใส่สบายด้วยอันนี้ก็ตอบโจทย์แน่ๆโดยที่เขาเปิดตัวมาด้วยกันเนี่ยทั้งหมด4สีซึ่งเป็น4สีที่น่าสนใจมากนะเพราะว่ามีที่มาที่ไปหมดเลยนะครับสีแรกเนี่ยเป็นสีลิมิเต็ดเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะครับซึ่งสีนี้เนี่ยเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ100ปีของแบรนด์ไซโก้นะครับจริงๆไซโก้เนี่ยบริษัทเขาเปิดตัวมาเกิน100ปีนะแต่ว่าเขาเริ่มใช้ชื่อไซโก้บนนาฬิกาเนี่ยครบ100ปีพอดีสำหรับชื่อนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยมีการเฉลิมฉลองในปีนี้เยอะหน่อยนะก็คือปี 2024 นี่เองโดยที่เรือนสีฟ้าเนี่ยสังเกตดูว่าหน้าปัดด้านในของเขานะครับมันจะเป็นลักษณะเกล็ดคล้ายๆกับเกล็ดมังกรก็คือเป็นการแสดงออกถึงความแข็งแกร่งความเป็นมังกรนะครับคือดูแบบสวยงามมากๆนะครับแล้วก็มี texture เส้นสายที่มองไกลๆเห็นไม่ชัดมากแต่ถ้าเกิดมองใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นเกล็ดที่แบบมันเหมือนเป็นผิวหนังของสัตว์จริงๆอยู่บนหน้าปัดเลยซึ่งสวยมากนะแล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับก็คือตรงมาร์เกอร์12นาฬิกาถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูดีๆเนี่ยมันจะเป็น texture ที่มีการปัดเป็นลายเส้นเหมือนกับขนนกนะครับซึ่งเขาบอกว่า reference มาจากพวกคันธนูตัวลูกศรธนูของญี่ปุ่นที่แบบเวลาเป็นซามูไรนักรบโบราณเวลายิงใช่ไหมครับตรงปลายหางธนูมันจะเป็นขนนกเขาก็หยิบเอาดีไซน์นั้นมาทำบนมาร์เกอร์12นาฬิกาด้วยซึ่งถ้ามองใกล้ๆก็จะเห็นแบบการไขว้กันของลายเส้นการขัดที่แบบโอ้โหมันสุดจริงนะครับอันนี้ดีเทลรายละเอียดออกมาดูดีมากแล้วก็สายเนี่ยจะเป็นสายที่เป็นเลนลิงก์เล็กๆบางๆเรียวๆนะครับทำให้เวลาเรามองเนี่ยมันได้กลิ่นวินเทจแล้วก็กลิ่นย้อนยุคมากๆเลยแล้วก็สายเนี่ยผมว่ามันเป็นการเสริมลุคให้นาฬิกามันดูมีความบางดูมีความเพรียวใส่ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแรกนะครับที่เป็นตัวลิมิเต็ดเฉพาะสีนี้นะซึ่งสีต่อไปอีก3สีที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ธรรมดาละอันนี้ไม่ได้ลิมิเต็ดละนะครับเริ่มจากสีเงินก่อนสีเงินเนี่ยก็จะเป็นสีที่เขาบอกว่า reference เนี่ยมาจากญี่ปุ่นในยุคปัจจุบันก็คือปัจจุบันเนี่ยในเมืองโตเกียวหรือว่าในเมืองต่างๆนานานะครับเวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเราก็จะเห็นตึกเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ตัวตึกเนี่ยกระจกเขาก็จะเป็นสีแบบเงินใช่ไหมครับสะท้อนท้องฟ้าสะท้อนนู่นนี่นั่นทำให้บรรยากาศของดาวทาวน์มันจะมีความเป็นสีเงินอยู่บนฟ้าเยอะเขาก็เลยเอาสีเงินนั้นมาทำเป็นหน้าปัดของเรือนนี้ที่เป็นสีเงินนั่นเองนะครับอันนี้ก็คอนเซปต์เก๋มากนะครับแล้วก็อีก2สีนะครับสีม่วงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสีม่วงเอโดะเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยญี่ปุ่นในยุคเอโดะนะครับก่อนที่จะมาเป็นโตเกียวในปัจจุบันนะยุคเอโดะเนี่ยเป็นยุคที่ใช้สีม่วงกันเยอะมากถ้าเกิดเราย้อนไปดูประวัติศาสตร์เขานะครับเราจะเห็นว่าพวกเครื่องแต่งกายนะครับภาพต่างๆนานาหรือว่าการประดับประดาเมืองหลังคาต่างๆเนี่ยมันจะมีสีม่วงเข้ามาอยู่ในนั้นพอสมควรเลยซึ่งตัวลายหน้าปัดเนี่ยเขาจะมีชื่อลายว่าวาชิด้วยนะครับลายเพราะว่ามันเป็นลายที่เหมือนแบบสื่อถึงแบบพวกลายกระดาษลายที่มันเป็น texture ที่มันดูมีความละเอียดนะครับอันนี้ก็จะเป็นดีเทลที่อยู่บนสีม่วงนะซึ่งแบบม่วงนี่คือแบบโอ้โหสวยจริงใครที่ชอบนาฬิกาม่วงเนี่ยบอกเลยว่าเจอเลยนี้เข้าไปนี่แบบโดนแน่นอนนะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งสีสุดท้ายก็คือสีเขียวซึ่งสีเขียวเนี่ยเขาก็เรฟเฟอเรนซ์มาจากความเขียวของต้นไม้ที่ปกคลุมญี่ปุ่นในยุคเวลาต่างๆนานานะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ผ่านช่วงเวลามามากนะครับตั้งแต่ช่วงอดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งแน่นอนว่าในแต่ละช่วงเนี่ยมันก็จะมีความเขียวขจีของต้นไม้อยู่ในเมืองต่างๆนานาเขาก็เลยหยิบเอาความเขียวเนี่ยมาใส่บนหน้าปัดด้วยแล้วก็จะมีความแกรเดียนนิดนึงเพราะว่าพวกต้นไม้อย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบไม่ได้เขียวสม่ำเสมอมันจะมีความเฉดเขียวอ่อนเขียวเข้มนิดนึงนะครับก็เลยหยิบมาอยู่บนตัวหน้าปัดของเรือนนี้นั่นเองอันนี้ก็เป็นทั้งหมด4สีของตัว King Seiko ที่เพิ่งเปิดตัวในงานนี้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับนาฬิกาใหม่ที่เป็นไฮไลท์ของงานนี้ของทางไซโก้นั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนของพรีซาร์นะครับซึ่งในพรีซาร์เนี่ยมันก็จะมีรุ่นใหม่ที่น่าสนใจเช่นตัวที่แบบเป็น2 ไทม์โซนนะครับเป็น GMT นะครับพรีซาร์มี GMT นะตัวที่แบบหน้าตาดูเดรสมากๆก็มี GMT ได้นะครับแล้วก็มีตัวรุ่นใหม่ที่เป็นหน้าปัด texture สวยๆเลยแล้วก็เป็นพรีซาร์ที่ใช้เครื่องใหม่ละสำรองพลังงาน3 วันซึ่งอันนี้หลายคนก็อยากมาดูตัวจริงมากก็มีมาให้ดูด้วยนะครับอันนี้ก็ซีรีส์ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมามีทั้ง3สีเลยนะครับสีแซลมอนสีเทาแล้วก็สีขาวก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับพรีซาร์มาดูกันได้นะค่อนข้างจะเยอะเลยมีตัวที่น่าสนใจเพียบ
และนี่ก็เป็นนาฬิการุ่นใหม่จากไซโก้ในงานนี้นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าโปรโมชั่นเนี่ยต้องมีอยู่แล้วนะฮะนาฬิกาตัวพื้นฐานนะครับตัว Standard เนี่ยจะลด 15% นะครับยกเว้นอยู่2รุ่นก็คือรุ่น King Seiko เนี่ยจะไม่เข้าร่วมโปรโมชั่นเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นรุ่น Jimbei 19เนี่ยจะลดแค่ 10% เท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างกันเล็กน้อยนะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ซื้อครบ 25,000 นะครับก็จะได้กระเป๋า1ใบนี่กระเป๋าอยู่นี้นะครับเป็นกระเป๋าไซโก้ที่เขาเตรียมไว้ให้ก็สามารถใส่ใช้งานเป็นโทสแบ็คเก๋ๆได้เลยนะครับบางๆใส่สบายมากแล้วก็จะมีโปรโมชั่นของทางงานด้วยนะครับก็คือจะมีการได้คูปอง M คูปองนะครับก็มาเช็คเทียร์ต่างๆนานาได้ที่งานนะครับเพราะว่ามีหลายเทียร์มากๆเลยแต่ว่าได้คูปองเนี่ยสูงสุด 30,000 บาทเลยทีเดียวก็ลองมาเช็คดูได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครใช้บัตรนั่นบัตรนี่บัตรเครดิตทั้งหลายที่มีแต้มเนี่ยก็สามารถเอาบัตรทั้งหลายเนี่ยมารูดแล้วก็เอาแต้มแลกเป็นส่วนลดได้ตามเทียร์ซึ่งรายละเอียดเนี่ยลองมาเช็คที่หน้าร้านนะครับจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนมากกว่ายังไงก็ลองกันมาดูนะครับก็อาจจะรีบกันมานิดนึงเพราะว่าวันที่คลิปนี้ออนปั๊บเนี่ยอาจจะเหลือประมาณสักวีคกว่าๆแล้วนะครับยังไงก็ลองมาดูกันได้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ